มาส่งถึงไว้ขอเลยผู้สนใจรีบเห็นข้อมูลกำลังเสียงกันเนาะโอกาสตอนดักคลิปเงาวิดีโอในใดก็โอกาสเดี๋ยวมารีบเห็นด้วยไล่หางเคืองแคบหางดูก่อนดีแคบหางโยโย่จังไหนเสียเปลี่ยนมาแคบหางมีสายเลี้ยงจังไหนกันเนาะโอกาสอ่อนล่าสุดได้ก็โอกาสมาแคบหางโอกาสที่เห็นนั่นกันเนาะเดี๋ยวก็โอกาสมายันเลียมือนึงครับโอเคแล้วก็ขาเด็กคลิกสองกำดีเนี่ยกันเนาะโอเคนะครับแล้วก็เขาขาติดเลยหันเป็นหลายๆแถวไว้กันเนาะเขาขาเด็กที่แถวนึงโอเคเขาคำหมดไว้เสร็จกันเนาะแล้วก็ติดโอเคกันเนาะแล้วก็ดีน่านมดีน่าในก็เขาขาเลือกไว้ให้มันเป็นดีคนละตัวกีเนี่ยกันเนาะโอเคคนใดหนังในย่อบนนี้ซึ่งเขาขาคอมมาที่นั่นbrought through โอเคนะครับแล้วก็เขาขามาเลือกสีมันนะสีขาวเรื่องนอกกันก็สั้นจำนึงนะเขาขาได้ใส่ที่ไหนกันเนาะเนี่ยนะแหล่นึงเยอะแล้วก็เขาขาเอาทั้งเลียมือทั้งแทงเสียแล้วก็เขาขาเอาปรัดทูมันในเยอะกันเนาะนะครับเด็กที่ใส่มันในก็เลยนะนั่นก็เลยไงมันเขาขาเด็กที่ออเดอร์ให้มาเด็กไลค์คลิกจันเยอะกันเนาะโอเคนะครับโอเคเนี่ยเราพออะไรเยอะกว่านี้สิเขาขาก็มาเด็กทางดีnày cái đó create new field này điều kiện này sẽ do có ở đây tí code lookup này thì thì nó này họ khám mà được mình hiện đây moonlight này đó ok này qua lại này ở bên này xuống họ khá có điều cái thì log này thì log khẩu này nó ok do có gam prat mình đâyตัดถูมันนั่นกันเนาะโอเคเอาสั้นๆนิดนึงครับโอเคแต่ที่ถูมันนั่นเนี่ยเขาค้าไว้ที่ในหนึ่งปากแล้วก็ที่ในมุมหนึ่งซิปเนี่ยกันเนาะโอเคเนี่ยนะเพราะว่ามันเหลือออกเป็นส่วนไหนบนไหนซึ่งเขาค้าก็มาเด็กมันสีขาวในออกด้านนอกกันเนาะอันนี้ขึ้นหมดขึ้นอะไรกันโอเคทีนี้เขาคัดจำลึกจะได้เสียนแล้วเนาะโอเคเขาก็โอเวอร์เลย์ในแอปเดียงดีกันเนาะนั่นได้ไล่ไงก็กันเนาะเขาขาแฮนได้ในบุกไปแฮนกันเนาะโอเคนะครับไว้สีแฮนยาวในกันเนาะโอเคกับนั้นในคลิปวิดีโอในเด็กก็ขายันเกิดหรือไว้หมดกันในเสียส่งก้อยพบกันทางในคลิปเงาวิดีโอดังหน้าดีครับมาส่งดังเสียงครับ